ไม่กล้าสปอนเซอร์เพื่อนไม่กล้าชวนคนต้องทำยังไงดีสวัสดีครับผมแม็กซ์พีระนะครับปัจจุบันก็ทำธุรกิจ Amway เป็นระดับ Founders Executive Diamond ครับอย่าลืมกดติดตามที่มุมขวาล่างของวิดีโอด้วยนะครับสำหรับการสปอนเซอร์เพื่อนหรือว่าการชวนคนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าธุรกิจ Amway เนี่ยก็คล้ายๆกับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเพียงแต่ว่าเป็นแฟรนไชส์แบบบุคคลดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สปอนเซอร์นะครับไม่ขยายสาขานะครับมันก็จะทำให้องค์ประกอบในการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยมันขาดหายไปซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเช่นความมั่นคงหรือว่าการที่เราสามารถที่จะเติบโตได้ในระดับสูงนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสาเหตุของการที่เราไม่กล้าสปอนเซอร์เพื่อนไม่กล้าชวนคนแล้วผมก็อยากจะไกด์ไลน์นะครับวิธีการแก้นะครับว่าจะมีวิธีแก้ยังไงไม่ว่าจะเป็นวิธีการแล้วก็วิธีคิดข้อที่1ครับไม่กล้าชวนคนไม่กล้าชวนเพื่อนเพราะว่ากลัวเพื่อนเลิกคบนะครับหรือว่ากลัวเพื่อนไม่ชอบโดยที่วิธีการที่1นะครับที่เราจะแก้สาเหตุการกลัวที่เพื่อนจะไม่ชอบหรือเพื่อนจะเลิกคบอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องพิจารณาก่อนครับว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เพื่อนเราไม่ชอบนะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนไม่ชอบเพราะเพื่อนเคยเห็นคนที่เขารู้จักเนี่ยโดนคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาสร้างความรำคาญมาตื้อนะครับหรือมากดดันนะครับให้ซื้อนะครับหรือว่ามาพูดจาแบบไม่ดีนะครับอารมณ์ประมาณว่างานที่เธอทำอยู่เนี่ยมันไม่ดีหรอกมาทำธุรกิจกับฉันสิดีกว่านะครับพอเราวิเคราะห์สาเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่าเขาติดตรงไหนใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็อย่าไปทำแบบที่เขาไม่ชอบสิครับมันไม่มีใครสามารถบังคับให้เราทำหรือไม่ทำอะไรได้แม้กระทั่งอัพไลน์แล้วนะครับอัพไลน์เราเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาให้คำแนะนำแต่เราเนี่ยเลือกได้ครับว่าเราจะเชื่อหรือเปล่านะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเรามีอัพไลน์ที่ประสบความสำเร็จคอยไกด์ไลน์เนี่ยนะครับเขาก็จะแนะนำแต่สิ่งที่มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการที่2นะครับปัญหาที่บอกว่าเราไม่กล้าชวนคนนะครับไม่กล้าสปอนเซอร์เพื่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะมาจากการที่ตัวเราเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ข้อสงสัยหรือข้อโต้แย้งของตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเนี่ยเป็นลูกโซ่นะครับเป็นหัวคิวหากินบนความเกรงใจของเพื่อนนะครับหรือว่าใช้คบกันเพราะผลประโยชน์นะครับผมแนะนำว่าให้เราปรึกษาอัพไลน์ที่ประสบความสำเร็จแล้วมานั่งคุยกันนะครับการคุยกันเรื่องของสิ่งที่เรายังคงสงสัยนะครับไม่ถือว่าเป็นการพูดเรื่องลบนะครับโดยเฉพาะยิ่งคุยกับอัพไลน์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ควรคุยมากๆวิธีแก้ที่3นะครับก็คือว่าผมอยากจะมาลงลึกในเรื่องของคนที่กำลังคิดว่าถ้าเราไปชวนเพื่อนนะครับเพื่อนจะเลิกคบนะครับเพื่อนจะถอยห่างนะครับตรงนี้ผมอยากจะแบ่งเป็นอีก2ข้อย่อยนะครับก็คือ 3.1 กับ 3.2 นะครับ 3.1 ก็คือว่าเราต้องดูครับว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีการไปสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนนะครับสร้างความไม่สร้างความลำบากใจให้กับเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็สมควรใช่ไหมครับที่เพื่อนจะถอยห่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตัวเราเองนะครับมีคนมาตื้อให้ทำโน่นนี่นั่นโดยที่เราอึดอัดใจนะครับโดยที่เราไม่ชอบเนี่ยนะครับเราก็อยากจะถอยห่างจากคนประเภทนั้นใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าผ่านมาเป็น 3.2 ก็คือสมมุติว่าเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับที่เขาสมมติทำอาชีพตำรวจนะครับแล้วเราในอดีตเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องจริงนะครับสมมุติว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีอย่างเช่นโดนขูดรีดนะครับโดนกดดันนะครับโดนทำไม่ดีต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนสนิทของเราเนี่ยนะครับเป็นตำรวจคำถามคือเราจำเป็นต้องเลิกคบเขาไหมก็อาจจะรีเลทกับ 3.1 ก็คือว่าถ้าเพื่อนที่เข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยอยู่ดีๆเขามีนิสัยที่เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะถอยห่างถูกไหมครับแต่ถ้าเพื่อนเรายังดีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้สร้างความกดดันนะครับไม่ได้สร้างความลำบากใจให้เราก็คงที่จะไม่ถอยห่างหรือไม่เลิกคบถูกไหมครับข้อ2กลัวชวนเพื่อนแล้วโดนเพื่อนปฏิเสธหรือว่าทำแล้วไม่ได้ผลนะครับซึ่งวิธีการแก้เนี่ยนะครับอยากให้เราเริ่มต้นจากข้อที่1เลยนะครับวิธีที่1ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากความคิดของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะทุกข้อนะครับมันจะต้องเริ่มต้นที่ความคิดที่ถูกต้องก่อนเป็นเพราะว่า
ความคิดเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดการกระทำแล้วก็การกระทำเนี่ยเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์นะครับดังนั้นความคิดที่ถูกต้องเนี่ยนะครับจะเปรียบเสมือนกับเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกนะครับถ้ากระดุมเม็ดแรกถูกติดได้ถูกต้องเนี่ยนะครับเม็ดถัดไปก็จะถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ความคิดที่หลายๆคนไม่กล้าที่จะชวนเพื่อนนะครับเพราะว่ากลัวไม่ได้ผลกลัวเพื่อนปฏิเสธนะครับก็ต้องแก้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องคือคำพูดของคุณธนินทร์นะครับผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าวันนี้นะเราทำงานทั้งหมดอยู่10อย่างแล้วใน10อย่างเนี่ยเราสำเร็จแค่3อย่างนะครับอีก7อย่างล้มเหลวเนี่ยก็ถือว่าเราเก่งมากแล้วคนที่ทำเยอะนะครับก็ต้องทำผิดเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่คนที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยเนี่ยนะครับคือคนที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วการที่เราทำแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับเพราะล้มเหลวกว่านั้นเนี่ยนะฮะก็คือการที่เราไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยต่างหากดังนั้นแนวความคิดที่1ตรงนี้นะครับขอให้พวกเราเนี่ยท่องไว้ในใจว่าล้มไปข้างหน้าก็ดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่นะครับแล้วก็ในธุรกิจนี้เนี่ยการที่เราชวนเพื่อนนะครับแล้วเขาไม่เห็นด้วยนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เห็นด้วยไปตลอดผ่านไป3เดือน5เดือนนะครับตัวเราเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นหรือเราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะกลับมานะครับจอยกับเรานะครับกลับมาสนใจสินค้าหรือธุรกิจก็เป็นไปได้แนวคิดที่2นะครับที่จะต้องพกไว้ก็คือว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันไม่ได้ผลนะครับเราไม่ได้เสียอะไรนะครับเราได้ด้วยซ้ำเราได้อะไรครับเราได้ประสบการณ์แล้วที่บอกว่าเราไม่เสียอะไรเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยก็ไม่เคยเป็นดาวไลน์เรามาก่อนหรือไม่เคยเป็นลูกค้าเรามาก่อนเพราะฉะนั้นเราไปคุยกับเพื่อนเราแล้วเขาปฏิเสธเราก็ไม่ได้เสียดาวไลน์ไม่ได้เสียลูกค้าถูกไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแต่ฉันเสียใจนะเราอย่าลืมนะครับว่าจริงๆเนี่ยการที่เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรามองย้อนกลับไปเมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับของการที่เราไม่กล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เสียใจเหมือนกันถูกไหมครับเพียงแต่ว่าการเสียใจแบบที่1เนี่ยคือเสียใจว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ลองทำดูแล้วนะครับในขณะที่อีกแบบนึงเนี่ยเราเสียใจเสียดายด้วยนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราอาจจะทำได้แต่เราไม่ได้ลองทำวิธีการที่2ก็จะเป็นเรื่องวิธีการทำแล้วนะครับเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน2ข้อนะครับก็คือข้อที่1ให้เช็คว่าธุรกิจ Amway ตอบโจทย์อะไรในชีวิตเขาได้นะครับหรือข้อที่2นะครับธุรกิจ Amway เนี่ยสามารถที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนของเราเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาอะไรที่ธุรกิจ Amway สามารถที่จะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้หากว่าเขาเข้ามาทำธุรกิจนี้อย่าคิดไปเองนะครับว่าทุกคนจะต้องการรวยนะฮะเพราะหลายๆครั้งเนี่ยบางคนเขาอาจจะอยู่เฉยๆแล้วเขามีเงินมีมรดกจากที่บ้านเขาอาจจะสถานะทางการเงินดีมากๆอยู่แล้วก็ได้แต่สิ่งที่เขาขาดอาจจะเป็นเขาอาจจะอยากมีเพื่อนการเข้ามาทำธุรกิจนี้มันทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองนะครับหรือว่าได้มีความรู้เรื่องการลดน้ำหนักความรู้เรื่องสุขภาพมากขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งการที่เราจะรู้2เรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีทักษะชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการเช็คฟอร์มนะครับหรือว่าการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่จะรู้แบ็กกราวด์ของเขานะครับก็จะเข้ากับคำพูดที่บอกว่ารู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะครับข้อที่4นะครับผมอยากจะให้เป็นแนวคิดอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเห็นด้วยเพราะถ้าทุกคนเห็นด้วยนะครับเวลาที่เราอยากจะกินข้าวมันไก่เราไปร้านข้าวมันไก่เนี่ยก็จะไม่มีให้เรากินทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ก็ทำธุรกิจAmwayไปเรียบร้อยแล้วเราก็อยากที่จะกินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาก็ไปสัมมนาระดับไดมอนด์อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนทุกคนเนี่ยเห็นด้วยนะครับคิดเหมือนกันเนี่ยนะครับเราก็จะขาดแคลนบุคลากรนะครับที่สำคัญนะครับด้านต่างๆไปเพราะฉะนั้นก็ให้มองเป็นแง่บวกครับว่าก็ดีแล้วนะครับที่บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยให้มองเป็นแง่นี้ไปนะครับจะได้ทำให้เรามีแรงบันดาลใจแล้วถ้าเราลองสังเกตดูจริงๆเนี่ยนะครับผมกล้าการันตีเลยว่าคนที่ทำแล้วไม่ค่อยได้ผลเยอะๆเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่คือเป็นคนที่ไปเริ่มต้นทำด้วยตัวเองนะครับไม่ได้มีการคอนซัลท์หรือมีการปรึกษากับอัพไลน์ที่ประสบความสำเร็จข้อที่3นะครับก็คือไม่กล้าชวนเพื่อนไม่กล้าชวนคนเพราะเราไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเริ่มต้นนะครับสเต็ปที่1ก็คืออยากให้เราลองเขียนรายชื่อคนที่เรารู้จักออกมาสัก20 คนก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าจะได้การทำงานเนี่ยจะได้เป็นระบบระเบียบนะครับอย่าคิดแทนใครว่าคนนี้คงไม่สนใจคนนั้นเขาคงไม่เอาหน้าที่ของใครหน้าที่ของมันนะครับหมายถึงว่าหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการนำเสนอโอกาสหน้าที่ของคนที่เราอยากจะไปชวนเนี่ยก็คือตัดสินใจเพราะฉะนั้นอย่าแย่งหน้าที่เขาทำนะครับ
เขียนรายชื่อออกมาให้ได้อย่างน้อย20คนที่เรารู้จักสเต็ปที่2ครับคัดรายชื่อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จะชวนทุกคนที่เราเขียนออกมาหรอกนะครับเราจำเป็นที่จะต้องคัดรายชื่อเพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยมันง่ายนะครับโดยที่ตามปกตินะครับผมก็จะมีหลักการง่ายๆนะครับคือการที่เราอยากจะสปอนเซอร์คนเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับการที่เราหาหุ้นส่วนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเปิดบริษัทแล้วเราต้องการจะหาหุ้นส่วนเราก็ต้องการที่จะหาคนที่มีศักยภาพหรือว่าไปด้วยกันได้ถูกไหมครับหลักการง่ายๆของผมนะครับก็จะประมาณ 4-5 ข้อนะครับอันที่1ก็คือดูความขยันก่อนเพราะว่าความขยันเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของคนที่จะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับก็ดูว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีแนวโน้มขยันไหมนะครับอาจจะให้คะแนนขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างเต็ม10เนี่ยเราคิดว่าคนนั้นเนี่ยเขาขยันมากน้อยขนาดไหนนะครับอันที่2ก็คือดูทัศนคติเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มีทัศนคติต่อผู้คนยังไงบ้างนะครับมักจะเป็นคนชอบพูดบวกคิดบวกพูดลบหรือว่าคิดลบนะครับแน่นอนว่าเราจะให้น้ำหนักไปทางการคิดบวกการพูดบวกการเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับเพราะว่าอีกข้อหนึ่งของคนที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจก็คือต้องเป็นคนที่มี EQ ที่ดีนะครับดังนั้นเราจะเลือกคนที่เป็นคนเฟรนลี่นะครับเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะครับก็เช่นเดียวกันอาจจะให้คะแนนเต็ม10นะครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของอาชีพนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะหาคนที่ใช้ได้หน่อยเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากเลยในการที่เราจะเหมือนกับให้อาชีพที่เขาทำเนี่ยเป็นตัวคัดกรองเข้ามาในระดับหนึ่งก่อนนะครับคนที่ประกอบอาชีพที่ดีหรือว่าอยู่ในตำแหน่งงานที่ดีอย่างเช่นเป็นหัวหน้าคนอื่นนะครับก็มักที่จะมีแนวโน้มที่เป็นคนที่มีศักยภาพส่วนข้อที่4นะครับก็คือความสนิทระหว่างเรากับคนที่เรากำลังจะชวนนะครับว่าความสนิทความสัมพันธ์เนี่ยนะครับอยู่ในระดับไหนนะครับถ้ามีความสนิทชิดเชื้อกันนะครับพูดคุยกันบ่อยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะมีการไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่5นะครับน่าจะเป็นเรื่องของช่วงอายุนะครับเพราะว่าเราต้องการคนที่อยู่ในช่วงอายุที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับยกตัวอย่างเช่น25นะครับถึง45นะครับก็กำลังเหมาะกำลังดีนะครับคราวนี้พอเวลาเราคัดรายชื่อออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราอาจที่จะเลือกออกมาสัก 3-4 คนที่มีคะแนนเนี่ยนะครับสูงที่สุดก่อนนะครับตรงนี้ก็อยากให้ปรึกษาปลายของเราที่3นะครับจะต่อเนื่องจากข้อที่2เลยก็คือหลังจากที่เรามีการทำรายชื่อแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้พวกเราเนี่ยเอารายชื่อนี้นะครับไปทำงานนะครับหรือวิเคราะห์ร่วมกันกับอัพไลน์นะครับอัพไลน์ของพวกเราเนี่ยจะให้คำตอบได้ดีนะครับว่าคนนี้น่าที่จะคุยเรื่องไหนก่อนหรือว่าเหมาะสมที่จะคุยตอนนี้ไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานกับคนมันก็จะมีรายละเอียดแต่อัพไลน์เราที่เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเขาจะพอที่จะมองคนออกนะครับเพียงแค่3ขั้นตอนนี้นะครับผมคิดว่าเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นในการสปอนเซอร์หรือว่าการชวนเพื่อนได้แล้วนะครับขั้นตอนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนใหม่ผมคิดว่าเราน่าจะทำควบคู่กันกับอัพไลน์ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอนะครับหรือการพูดคุยกับเพื่อนเรานะครับหลังจากการนัดข้อ4หลายๆคนไม่กล้าที่จะชวนเพื่อนไม่กล้าที่จะชวนคนรู้จักเพราะว่ากลัวคนแซวตรงเนี้ยวิธีการแก้นะครับแก้ที่คนอื่นไม่ได้เลยนะฮะต้องแก้ที่ตัวเราเองเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกเพื่อนเราว่าอย่าแซวเรานะเราใจบาง คือการเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ต้องมาเปลี่ยนที่ mindset ของเรานะครับผมอยากจะชวนพวกเรามาคิดอย่างนี้ครับว่าทำไมเราถึงเจอเพื่อนแซวก็เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเป็นเพื่อนถูกไหมครับคิดง่ายๆเลยนะถ้าวันนี้เราเห็นคนไม่รู้จักแล้วเราอยากจะแซวเขาเนี่ยเราจะแซวเขาไหมครับขืนแซวกันไปเนี่ยนะครับมีเรื่องแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนเราที่เขากล้าแซวเราเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเป็นเพื่อนแล้วเอาจริงๆนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องแอมเวย์หรอกที่เขาแซวมันแซวทุกเรื่องจริงๆนะครับจำได้ไหมครับตอนที่อยู่ในสมัยเรียนเนี่ยนะครับแล้วเขาก็รู้ชื่อพ่อเราชื่อแม่เราหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่เคยได้ใช้ชื่อตัวเราเองเลยถูกไหมครับก็แซวชื่อพ่อชื่อแม่กันหรือบางครั้งเนี่ยเขาเห็นว่าเราไปตัดผมใหม่มาทำผมใหม่เขาก็แซวถูกไหมครับหรือเขาเห็นว่าเรากำลังคุยกับผู้ชายคนใหม่ผู้หญิงคนใหม่นะครับก็แซวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนนะครับถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นเพื่อนเนี่ยไม่ว่ายังไงก็เกิดการแซวอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นหน่อยนึงถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมว่าเราก็แซวเพื่อนเหมือนกันในหลายๆสถานการณ์ไม่ได้พูดถึงเฉพาะในแอมเบย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทีใครก็ทีมันถูกไหมครับหมายถึงก็ขำๆกันนะเป็นเพื่อนกันนะครับ
เอ่อถามว่าแล้วถ้าเพื่อนแซวมาอย่างเช่นเป็นไงล่ะเจ๊แอมเวย์เป็นไงล่ะเสียแอมเวย์นะครับเราสามารถทำอะไรกับตรงนั้นได้ผมว่าก็แค่มองเป็นเรื่องขำๆไปครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเคลียร์ไปทำให้มันเป็นเรื่องจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะมองว่าเอ้ยแค่แซวเองไปคิดจริงจังอะไรมากมายนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเราตั้งแต่เราทำแอมเวย์เราเปลี่ยนไปนะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามันมีจังหวะดีๆนะครับที่เรารู้สึกว่าเพื่อนมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะฮะจังหวะดีๆในที่นี้ก็คือบางโมเมนต์ที่มีโอกาสอยู่ด้วยกันแบบคนไม่เยอะนะครับแล้วเราพอที่จะสามารถใส่ข้อมูลที่ถูกต้องให้เขาได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ควรทำเช่นกันข้อที่5นะครับกลัวถูกมองว่าหากินบนความเกรงใจหรือว่าหาผลประโยชน์กับเพื่อนข้อนี้วิธีการแก้ที่1นะครับคือเราเข้าใจแผนการตลาดหรือยังเป็นไปได้สูงมากนะครับที่เรายังคงคิดไว้แบบนี้เป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจแผนการตลาดไม่ว่าเราจะฟังแผนมากี่ครั้งแต่ถ้ายังไม่เข้าใจครับผมแนะนำให้เรากลับไปฟังจนเข้าใจผมมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับมันน่าจะทำให้พวกเราเห็นความกระจ่างได้ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นอาหารนกเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจอนกเขาเจอไก่เนี่ยเขาจะกลัวมากเลยนะครับกลัวขนาดที่ว่าแบบวิ่งไปหลบเลยนะครับญาติเนี่ยก็รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องให้การรักษาละไม่อย่างนั้นเนี่ยคนนี้จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในแบบปกติได้นะครับก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลคนบ้านะครับรักษาไปรักษามานะครับ2 เดือน 3 เดือนผ่านไปหมอก็เริ่มรู้สึกว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยนะครับหมอก็ทำการถามเขาครับว่าเฮ้ยสมมติว่าเขาชื่อกอไก่นะครับคุณกอไก่คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าตอนเนี้ยคุณคือคนกอไก่ก็บอกว่าใช่ครับผมเนี่ยครับเป็นคนผมไม่ใช่อาหารนกอีกต่อไปผมเข้าใจแล้วนะครับคุณหมอก็เลยอนุญาตนะครับให้กอไก่เนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบปกตินะครับตอนที่กอไก่กำลังจะออกนอกโรงพยาบาลนะครับหมอและพยาบาลก็มายืนส่งนะครับไม่ทันออกจากรั้วนะครับโรงพยาบาลดีเลยมีนกพิราบนะครับฝูงหนึ่งนะบินมากอไก่เนี่ยนะครับก็เห็นแล้วก็ตกใจกลัวมากนะครับแล้วก็ออกอาการนะครับกลัวอีกแล้วนะครับก็เลยวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาคุณหมอก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ถามกอไก่นะครับกอไก่ก็บอกหมอนะครับว่าหมอครับผมเนี่ยเข้าใจแล้วนะว่าผมไม่ใช่อาหารนกแต่นกมันไม่รู้ว่าผมไม่ใช่อาหารนกมันยังจะกินผมอยู่เลย นิทานเรื่องนี้นะครับก็จบลงเพียงตรงนี้นะครับความหมายของนิทานเรื่องนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราคิดว่ากอไก่เนี่ยเขาเข้าใจจริงๆหรือยังครับว่าเขาไม่ใช่อาหารนกเหมือนกันครับผมอยากจะถามพวกเราเนี่ยนะครับว่าพวกเราเข้าใจจริงๆหรือยังครับเรื่องแผนการตลาดไม่ใช่ว่าฉันเข้าใจแผนการตลาดแต่เพื่อนไม่เข้าใจฉันเลยไม่กล้าชวนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับวิธีการแก้ข้อที่2ครับก็คือเราต้องลงโปรแกรมความคิดที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นการที่เราสปอนเซอร์เพื่อนเข้ามาในธุรกิจเนี่ยคำว่าสปอนเซอร์เนี่ยมันก็คือการที่เราสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกับการที่เราใช้คำว่า recruit หรือว่าการชวนคนคราวนี้การ recruit ก็คือการชวนเขาเข้ามาแต่การสปอนเซอร์คือการสนับสนุนเขาครับสนับสนุนให้เขาอะไรครับสนับสนุนให้เขาให้เพื่อนให้คนที่เรากำลังไปคุยด้วยเนี่ยนะครับเขาได้ใช้สินค้าที่มันตอบโจทย์เขานะครับได้ความประหยัดนะครับหรือถ้าเป็นด้านธุรกิจก็คือสนับสนุนให้เขาเนี่ยได้เจอธุรกิจที่สามารถลงทุนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้โดยที่ใช้เงินทุนที่น้อยความเสี่ยงที่ต่ำสามารถประสบความสำเร็จในระดับที่ไม่มีเพดานเลยนะครับไม่มีเพดานรายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าแล้วกว่าที่เพื่อนเราคนนั้นเนี่ยเขาจะทำธุรกิจเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราชวนเขามาเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะมาทำแล้วจะทำเป็นเลยนะครับเราเนี่ยแหละที่จะต้องเหนื่อยในการให้ข้อมูลนะครับให้เวลาให้ความรักให้ความเชื่อเขาก่อนถูกไหมครับแล้วเพื่อนของเราคนนั้นเนี่ยนะครับพอเขาได้รับข้อมูลนะครับได้รับความมั่นใจจากเราแล้วเนี่ยนะครับก็ถึงค่อยเริ่มต้นทำธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราเป็นผู้ให้ก่อนต่างหากไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนะครับเรื่องสินค้าด้วยก็ตามแต่นะครับผมเข้าใจครับว่าจะมีบางคนที่เข้ามาทำธุรกิจเนี้ยแล้วก็ทำแบบพยายามไปยัดเยียดสินค้าให้คนอื่น
หรือแบบบอกให้ซื้อหน่อยเป็นเพราะในฐานะที่เราเป็นน้าเขาเป็นอาเขาหรือกูเป็นเพื่อนมึงต้องซื้ออย่างเงี้ยนะครับมันมีอยู่ครับแต่เชื่อผมเถอะว่าวิธีการแบบนั้นเนี่ยนะครับคนที่ทำแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ไม่รอดจากธุรกิจเนี้ยก็ต้องล้มเหลวไปล้มเลิกกันไปเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการที่คนจะประทับใจแล้วคนจะซื้อซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้มันถูกวิธีครับคือเริ่มต้นจากการที่เรามีแนวคิดที่ถูกต้องก่อนตอนนี้บางคนก็ยังรู้สึกว่าแต่ถ้าเราไปชวนเพื่อนแล้วเพื่อนซื้อของหรือว่าเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจเราก็ได้เงินจากการที่เพื่อนซื้อสินค้าหรือว่าเราช่วยให้เพื่อนประสบความสำเร็จอยู่ดีไม่ใช่หรอคือบางคนจะติดถ้าเราอิงตามแนวความคิดของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจและประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเราลองคิดภาพตามนะถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องซักผ้านะครับแล้วเพื่อนที่มาซื้อเครื่องซักผ้ากับเราเนี่ยเราไม่เอากำไรเขาสักบาทหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไม่มีกำไรไปจ้างลูกน้องไม่มีกำไรไปพัฒนาสร้างศูนย์บริการหลังการขายถูกไหมครับไม่มีกำไรที่จะเลี้ยงดูชีวิตตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นพอเราไม่มีกำไรไปต่อยอดอะไรเลยเนี่ยนะครับต่อไปพอเวลาเพื่อนเราที่ซื้อเครื่องซักผ้าไปเนี่ยเขาเกิดอยากที่จะเครื่องซักผ้าเสียอยากที่จะซ่อมเราก็ไม่สามารถที่จะซ่อมให้เขาได้ถูกไหมครับหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็ทำธุรกิจแล้วมันก็ไม่ได้เงินนะฮะแล้วเราจะทำไปทำไมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าการที่เราได้กำไรจากเพื่อนเนี่ยมันเป็นกำไรแบบที่มันสมเหตุสมผลไหมคือแน่นอนว่าถ้าเราค้ากำไรเกินควรอันนั้นก็คือไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าสมมตินะครับว่าในฝั่งที่เราแล้วกันนะฮะสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะซื้อรถยนต์สักยี่ห้อหนึ่งสมมติเป็นยี่ห้อ A นะครับแล้วระหว่างที่เราไปซื้อที่โชว์รูมของคนที่เราไม่รู้จักนะครับราคา 700,000 กับโชว์รูมของเพื่อนเรา700,000เหมือนกันนะครับคำถามคือเป็นเราเราอยากจะซื้อที่โชว์รูมไหนนะครับผมเชื่อนะครับอย่างตัวผมเองแล้วกันนะผมว่าผมอยากจะสนับสนุนเพื่อนแล้วก็ในแง่ของการที่เราช่วยเพื่อนเราประสบความสำเร็จตัวเราเองเนี่ยจะได้ค่าลิขสิทธิ์จะได้ส่วนต่างจากตรงนั้นด้วยนะครับแต่เราอย่าลืมนะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยนะครับที่เราสอนเขาเราช่วยเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วแซงเราไปได้มีรายได้มากกว่าเราได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีความแฟร์มากๆนะครับไม่ใช่ว่าเราให้เขามาเป็นฐานแล้วเราก็มีรายได้มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอย่างตัวผมเองเนี่ยพอเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามองย้อนกลับไปนะมันก็ขอบคุณนะครับรู้สึกขอบคุณอัพไลน์ที่เปิดโอกาสให้กับเรามากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาครับได้จากเราเนี่ยมันก็คือ 6% ของยอดธุรกิจของเราครับนะครับแต่สิ่งที่เราได้จากเขาคืออะไรสิ่งที่ผมและครอบครัวได้จากเขาก็คือผมสามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวผมได้อย่างดีนะครับเราสามารถที่จะไปเที่ยวต่างประเทศได้ฟรีทุกปีนะครับเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรามีวิถีชีวิตที่ต้องการได้โดยที่ตื่นกี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้เพราะฉะนั้นเขาได้แค่ 6% แต่เราทั้งครอบครัวคือเปลี่ยนแปลงชีวิตไปนะครับดังนั้นคือคุ้มมากนะครับก็ขอบคุณอัพไลน์มากๆข้อที่6ครับกลัวตอบคำถามบางคำถามเพื่อนไม่ได้ผมว่าข้อนี้คนติดกันเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆแล้ววิธีการแก้ไม่ยากเลยคือโจทย์มันอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วคำตอบมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วด้วยคือเรากลัวตอบคำถามเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไปฝึกสิครับในการตอบคำถามหรือตอบข้อโต้แย้งนะครับซึ่งจริงๆในธุรกิจเนี้ยมันมีข้อโต้แย้งหลักๆอยู่ผมว่านะหลักๆจริงๆนะ10 ข้อนะครับมีอะไรบ้างครับของแพงนะครับคนทำเยอะแล้วตลาดจะตันหรือเปล่าหรือว่าเป็นหัวคิวเป็นลูกโซ่ไหมพูดไม่เก่งจะทำได้ไหมนะครับเพื่อนน้อยไม่รู้จะชวนใครมีอะไรอีกคิดไม่ค่อยออกแล้วจริงๆก็มีประมาณนี้ครับนะที่เราเจอกันนะครับซึ่งถ้าเราฝึกนะครับ3 ครั้ง 5 ครั้งผมคิดว่าเราน่าจะคล่องขึ้นนะฮะยกตัวอย่างนะครับวิธีการฝึกที่ดีมากๆนะครับก็คือฟังจนกระทั่งเราพูดตามได้การฟังเนี่ยมีหลายระดับนะครับมีตั้งแต่ระดับแรกก็คือฟังแล้วก็ไม่ได้ยินนะครับแล้วก็ระดับที่2ก็คือฟังแล้วได้ยินแต่ไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็มีระดับที่3ก็คือฟังแล้วได้ยินนะครับเข้าใจแต่ไม่ตระหนักนะครับไม่ตระหนักหมายความว่าเหมือนพวกเรารู้ว่าเราต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจะแข็งแรงเราต้องเลี่ยงมันเลี่ยงทอดแต่บางทีเรารู้ไงเราเข้าใจแต่เราไม่ตระหนักเราจะตระหนักก็ต่อเมื่อคนในบ้านเราป่วยหรือตัวเราเองป่วยเองถูกไหมครับนั่นคือความตระหนักนะครับผมคิดว่าในระดับที่เราจะสามารถที่จะตอบข้อสงสัยเพื่อนได้ดีเนี่ยคือเราต้องฟังได้ยินเข้าใจแล้วก็ตระหนัก
นะครับแล้วก็ในระดับที่4ก็คือเราถ่ายทอดคนอื่นได้นะถ้าไปถึงระดับที่4ได้เนี่ยก็คือคุณแตกฉานมากเลยแต่ผมคิดว่าถึงในระดับที่3เนี่ยนะครับก็ทำให้เราสามารถตอบข้อโต้แย้งเพื่อนๆได้แล้วนะครับใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มนะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับจะได้มาตอบนะครับแล้วเผื่อคนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับคำแนะนำสุดท้ายนะครับก็คือให้เราอย่ารอพร้อม 100% แล้วค่อยชวนเพื่อนนะครับเพราะว่าการรอพร้อม 100% เนี่ยมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เราจินตนาการภาพว่าถ้าวันนี้เราต้องการที่จะขับรถนะครับจากบ้านนะฮะไปหน้าปากซอยแล้วเราจะต้องเช็คลมยางนะครับเช็คที่ปัดน้ำฝนเช็คไฟเช็คโน่นนี่นั่นเนี่ยกว่าจะได้ออกเกิดอะไรขึ้นครับ เย็นพอดีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยในชีวิตของคนเรานะครับเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอพร้อม 100% ครับอย่ารอพร้อม 100% เพราะเราจะเป็นคนที่เสียโอกาสนะครับตลอดเวลาคือเราเนี่ยอาจจะรอเพื่อนเราอะได้นะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราอะครับเขาจะรอเราได้ไหมเพราะว่าเขาอาจจะโดนคนอื่นชวนไปก่อนก็ได้สุดท้ายนะครับก็คือว่าไม่มีใครที่ว่ายน้ำเป็นได้จากการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวคุณต้องลงสระครับการลงสระการลงสนามจริงๆเนี่ยนะครับจะเป็นครูที่ดีมากๆนะครับประสบการณ์นี่แหละที่จะเป็นตัวช่วยสอนเราได้อย่างดีเลยนะครับแล้วเราจะจำได้แม่นอย่าลืมกดติดตามที่มุมขวาล่างของวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ